นาวิกโยธินสหรัฐกองพลลาดตระเวนที่2กองพลนาวิกโยธินที่2 U.S. Marine Second Reconnaissance Battalion Second Marine Division ดำเนินการฝึกปฏิบัติการทางทหารภูมิประเทศในเมืองนาวิกโยธินดัตช์หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินเนเธอร์แลนด์ Dutch Marine Netherlands Marine Corps ถ่ายทอดความรู้ในชั้นเรียนเกี่ยวกับการค้นหาและติดตามแกะรอยกับนาวิกโยธินสหรัฐกองพลลาดตระเวนที่2และ Dutch Marine และทำการจู่โจมระหว่างการฝึกขั้นสุดท้ายในซาเวนตาอารูบา1 ใน 4ประเทศองค์ประกอบของราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของแคริบเบียน26 ตุลาคม 2022 U.S. Marine Corps ถ่ายภาพโดย Corporal Jennifer Reyes ปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่สิ่งปลูกสร้างในเมืองสร้างความต้องการที่เกี่ยวกับกระบวนการคิดที่เป็นลักษณะพิเศษเฉพาะสำหรับผู้นำหน่วยทหารขนาดเล็กประสบการณ์หลายปีเป็นสิ่งจำเป็นในความเชี่ยวชาญอย่างไรก็ตามผู้บังคับหมวดส่วนใหญ่มักจะมีประสบการณ์จำกัดในการปฏิบัติการของกองทัพโดยทั่วไปและโดยเฉพาะในปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่สิ่งปลูกสร้างรายละเอียดของการตัดสินใจที่ผู้นำหมวดต้องทำระหว่าง5ขั้นตอนของการเคลียร์อาคารการรักษาความปลอดภัยในขอบเขตการเข้าใกล้อาคารเข้าสู่อาคารการเคลียร์อาคารและการรักษาความปลอดภัยและอพยพออกจากอาคารยังรวมถึงทักษะทั่วไป5ประการที่จำเป็นสำหรับภารกิจเคลียร์อาคารคิดเหมือนศัตรูรักษาการรับรู้สถานการณ์และภาพรวมคาดการณ์อนาคตใช้กฎการปะทะและนำผู้ใต้บังคับบัญชาความสำคัญของเขตเมืองตลอดประวัติศาสตร์นักวางแผนทางทหารมองว่าเมืองต่างๆเป็นศูนย์กลางของความสำคัญด้วยเหตุนี้ในสงครามเมืองต่างๆจึงเป็นสิ่งที่ควรได้รับการปกป้องหรือถูกยึดครองขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนเมืองที่เป็นศูนย์รวมของประชากรศูนย์กลางการขนส่งทำเนียบรัฐบาลแหล่งความมั่งคั่งศูนย์กลางอุตสาหกรรมสารสนเทศหรือข้อมูลข่าวสารเครือข่ายและปมสำคัญของการสื่อสารภายในประเทศการคาดการณ์ล่าสุดตามจำนวนประชากรสถิติและแนวโน้มการย้ายถิ่นฐานทั่วโลกจากสังคมเกษตรกรรมไปสู่สังคมอุตสาหกรรมคาดการไว้เช่นนั้น 85% ของประชากรโลกจะอาศัยอยู่ในเขตเมืองภายในปี 2025 ในขณะที่โลกมีแนวโน้มการขยายตัวของเมืองเพิ่มขึ้นความสำคัญทางทหารของเมืองมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นตามสัดส่วนพื้นที่ที่กลายเป็นเมืองอาจเป็นแหล่งความขัดแย้งที่สำคัญในอนาคตเมืองที่มีประวัติศาสตร์ที่ซึ่งแนวคิดสุดโต่งหมักหมมผู้ขัดแย้งค้นหาพันธมิตรการผสมปนเประหว่างผู้คนก่อให้เกิดความขัดแย้งทางชาติพันธุ์และกลุ่มผู้ขัดแย้งได้รับความสนใจจากสื่อศัตรูอาจมุ่งความสนใจไปที่การยึดวิทยุและสถานีโทรทัศน์ในความพยายามที่จะมีอิทธิพลต่อความคิดเห็นของประชาชนและบรรลุเป้าหมายทางการเมืองผู้นำทางการเมืองของเราอาจใช้ข้อได้เปรียบจากการวางตัวเป็นกลางหรือรักษาเสถียรภาพในสถานการณ์ทางการเมืองที่มีความผันผวนสูงหรือเพื่อใช้ความช่วยเหลือแก่พันธมิตรที่ต้องการความช่วยเหลือโดยการส่งกองกำลังของสหรัฐเข้าสู่สภาพแวดล้อมในเมืองบทบาทของนาวิกโยธินในสงครามในเมืองในฐานะกำลังของชาติที่มีความพร้อมเคลื่อนกำลังพลเป็นแนวหน้าในฐานะกำลังรบนอกประเทศนาวิกโยธินต้องเตรียมพร้อม
เพื่อต่อสู้บนภูมิประเทศที่มีลักษณะเป็นเมืองในช่วง2 ทศวรรษที่ผ่านมา Marine Air Ground Task Force ทีมประสานงานภาคพื้นดินอากาศโลจิสติกและทรัพย์สินไซเบอร์สเปซภายใต้การบังคับบัญชาส่วนกลางที่สร้างขึ้นเพื่อปฏิบัติการอย่างเต็มรูปแบบนาวิกโยธินสามารถตอบโต้ได้อย่างรวดเร็วทรงพลังและยั่งยืนในระดับโลกจากทะเลสู่ฝั่งอากาศสู่พื้นดินแบบส่งถึงหน้าประตูบ้านมีขนาดตั้งแต่ Marine Expeditionary Force กองกำลังนาวิกโยธินพ้นทะเลหรือกำลังรบนอกประเทศที่ตั้งอยู่ในแคลิฟอร์เนียและในโอกินาวาเข้าปฏิบัติการในสงครามเบรุตเลบานอนเกรเนดาความเดือดดาลฉุกเฉินโซมาเลียทางออกด้านตะวันออกและฟื้นคืนความหวังไปจนถึงหน่วยนาวิกโยธินพ้นทะเล Marine Expeditionary Unit ได้มีส่วนร่วมในปฏิบัติการในเมืองการจัดระเบียบงานและลักษณะการรวมอาวุธของ Marine Air Ground Task Force ทำให้เหมาะสมสำหรับการต่อสู้บนภูมิประเทศที่มีลักษณะเป็นเมืองผลการศึกษาทางภูมิศาสตร์แสดงให้เห็นว่า 60% ของพื้นที่เมืองที่มีความสำคัญทางการเมืองนอกอาณาเขตของพันธมิตรหรืออดีตดินแดนสนธิสัญญาวอร์ซอนั้นตั้งอยู่ตามแนวหรือภายใน25 ไมล์จากแนวชายฝั่ง 75% อยู่ภายในระยะ150 ไมล์ 87% อยู่ภายในระยะ300 ไมล์ 95% อยู่ภายในระยะ600 ไมล์และทั้งหมดอยู่ในระยะ800 ไมล์สถานเอกอัครราชทูตและหน่วยงานทางการทูตของสหรัฐส่วนใหญ่ตั้งอยู่ในเมืองที่ผู้นำทางการเมืองและเศรษฐกิจของประเทศเจ้าบ้านกระจุกตัวอยู่นาวิกโยธินจะยังคงมีบทบาทสำคัญในการอพยพพลเมืองของสหรัฐในอนาคตเช่นเดียวกับการดำเนินการเพื่อสันติภาพการต่อต้านการก่อความไม่สงบและปฏิบัติการฉุกเฉินที่มีศูนย์กลางอยู่บนพื้นที่เมืองในช่วงหลายปีที่ผ่านมานับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2สหรัฐอเมริกาใช้กำลังทหารมากกว่า200 ครั้งในจำนวนนี้4 ใน 5 ครั้งส่วนใหญ่เป็นกองทัพเรือและความพยายามทางเรือรวมถึงนาวิกโยธินยกพลขึ้นบกบนฝั่งทะเลของข้าศึกหรือฝั่งทะเลที่น่าจะมีภัยคุกคามจากข้าศึกด้วยกำลังทางเรือและกำลังรบยกพลขึ้นบกที่บรรทุกไปกับเรือหรือยานสะเทินน้ำสะเทินบกในช่วงเริ่มต้นของสถานการณ์ที่ปรากฏชัดขึ้นกำลังรบนอกประเทศสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วภายในช่วงวิกฤตที่คุกคามเสถียรภาพทางการเมืองของประเทศการแทรกแซงในเมืองการปฏิบัติงานมักจะต้องมีการวางแผนและดำเนินการในเวลาไม่กี่ชั่วโมงหรือเป็นวันแทนที่จะเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือนเพื่อใช้ประโยชน์จากความวุ่นวายภายในที่ล้อมรอบวิกฤตที่เกิดขึ้นกองทัพเรือและนาวิกโยธินควรคาดการณ์ถึงการส่งกำลังพลไปยังพื้นที่ที่มีลักษณะเป็นเมืองแบบวันต่อวันลักษณะเด่นของภูมิประเทศแบบเมืองภูมิประเทศแบบเมืองเป็นสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนและท้าทายมีลักษณะเฉพาะทั้งหมดของภูมิประเทศตามธรรมชาติประกอบกับการก่อสร้างที่มนุษย์สร้างขึ้นทำให้เกิดสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนและลื่นไหลอย่างเหลือเชื่อซึ่งมีอิทธิพลต่อการดำเนินการทางทหารในรูปแบบเฉพาะการปฏิบัติการทางทหารในภูมิประเทศที่มีลักษณะเป็นเมืองหมายถึงการปฏิบัติการทางทหารทั้งหมดที่มีการวางแผนและดำเนินการบนภูมิประเทศที่ซับซ้อนและภูมิประเทศที่ติดกันซึ่งมีการก่อสร้างที่มนุษย์สร้างขึ้นเป็นลักษณะเด่นซึ่งรวมถึงการต่อสู้ในเมืองซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการในเมืองที่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้แบบบ้านต่อบ้านและแบบถนนต่อถนนปฏิบัติการในเมือง
ส่งผลต่อตัวเลือกยุทธวิธีที่มีให้สำหรับผู้บัญชาการพื้นที่ที่สร้างขึ้นคือการกระจุกตัวของโครงสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกและประชากรเช่นหมู่บ้านเมืองและชุมชนเมืองซึ่งก่อให้เกิดจุดเน้นทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมสำหรับพื้นที่โดยรอบ City เมืองต่างๆเป็นศูนย์กลางของเงินการคมนาคมการสื่อสารอุตสาหกรรมและวัฒนธรรมโดยทั่วไปแล้วจะมีประชากรจำนวนมากกระจุกตัวตั้งแต่หลายหมื่นคนไปจนถึงหลายล้านคนเนื่องจากคุณค่าทางจิตใจการเมืองหรือโลจิสติกการควบคุมเมืองมักเป็นฉากของการสู้รบที่ดุเดือดข้อที่ 1 การปฏิบัติการในพื้นที่ที่สร้างขึ้นโดยปกติจะดำเนินการเพื่อใช้ประโยชน์จากความสำคัญด้านการปฏิบัติการหรือยุทธวิธีของเมืองใดเมืองหนึ่งในประเทศกำลังพัฒนาการควบคุมเมืองเพียงไม่กี่เมืองมักเป็นกุญแจสำคัญในการควบคุมทรัพยากรของประเทศฝ่ายที่ควบคุมเมืองใหญ่มักมีข้อได้เปรียบทางจิตวิทยาซึ่งอาจเพียงพอที่จะส่งผลต่อผลลัพธ์ของความขัดแย้งทั่วประเทศ 2. การปฏิบัติการแบบกองโจรและการก่อการร้ายที่มีอยู่อย่างมากมายในพื้นที่ที่สร้างขึ้นเช่นซานโตโดมิงโกการากัสเบลฟาสต์มานากัวและเบรุตแสดงให้เห็นถึงความสำคัญที่กลุ่มผู้ก่อความไม่สงบหลายกลุ่มใช้ในการทำสงครามในเมือง 3. ในช่วง 40 ปีที่ผ่านมาหลายเมืองขยายตัวอย่างรวดเร็วสูญเสียขอบเขตที่กำหนดไว้อย่างดีเมื่อขยายออกไปสู่ชนบทระบบขนส่งใหม่ทางหลวงคลองและทางรถไฟถูกสร้างขึ้นเพื่อเชื่อมต่อศูนย์กลางประชากรอุตสาหกรรมต่างๆได้เติบโตขึ้นตามการเชื่อมต่อเหล่านั้นทำให้เกิดพื้นที่แถบพื้นที่ชนบทแม้จะคงลักษณะความเป็นฟาร์มไว้มากแต่ก็เชื่อมต่อกับเมืองต่างๆด้วยเครือข่ายถนนสายรอง Multiple avenues of approach แนวทางหลายแนวทางภูมิประเทศที่กลายเป็นเมืองเป็นพื้นที่การรบที่ไม่เหมือนใครซึ่งให้ทั้งผู้โจมตีและผู้ป้องกันด้วยช่องทางมากมายและหลากหลายในการเข้าใกล้และเขตการยิงพื้นที่การต่อสู้ในเมืองแบ่งออกเป็น 4 ระดับพื้นฐานอาคารถนนใต้ดินและอากาศสามารถดำเนินการได้จากเหนือพื้นดินบนพื้นดินภายในอาคารหรือใต้พื้นดินการดำเนินการส่วนใหญ่จะรวมถึงการต่อสู้ในทุกระดับพร้อมกันข้อที่ 1 ระดับอาคารให้การกำบังและการปกปิดจำกัดหรือเพิ่มขอบเขตการสังเกตการณ์และการยิงหรือสกัดกั้นการเคลื่อนไหวของกองกำลังโดยเฉพาะอย่างยิ่งกองกำลังยานยนต์พวกเขาจัดเตรียมตำแหน่งบนที่สูงที่เหมาะสมที่สุดสำหรับพลซุ่มยิงและอาวุธต่อสู้อากาศยานสิ่งก่อสร้างต่างๆยังจัดเตรียมการวางตำแหน่งที่เหมาะสมของอาวุธต่อต้านรถถังเพื่อให้สามารถสู้รบได้จากด้านบนโดยใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนโดยธรรมชาติที่พบในรถหุ้มเกราะส่วนใหญ่ 2. แม้ว่าถนนจะเป็นช่องทางให้เคลื่อนตัวหรือถอนกำลังอย่างรวดเร็วกองกำลังเคลื่อนที่ไปตามถนนมักถูกปิดกั้นโดยอาคารและมีพื้นที่น้อยสำหรับการหลบหลีกนอกถนนสิ่งกีดขวางบนถนนในเมืองมักมีประสิทธิภาพมากกว่าสิ่งกีดขวางบนถนนในภูมิประเทศเปิดโล่ง 3. ระดับใต้ดินระบบใต้ดินนั้นถูกมองข้ามได้ง่ายแต่มีความสำคัญต่อผลลัพธ์ของการดำเนินงานพื้นที่เหล่านี้อาจมีขนาดใหญ่และรวมถึงรถไฟใต้ดินท่อระบายน้ำห้องใต้ดินและระบบสาธารณูปโภคเมืองลอสแอนเจลิสเพียงแห่งเดียวมีท่อระบายน้ำพายุยาวกว่า200ไมล์อยู่ใต้ถนนในเมืองทั้งฝ่ายโจมตีและฝ่ายป้องกัน
สามารถใช้ช่องทางใต้ดินเพื่อหลบหลีกไปทางด้านหลังหรือปีกด้านข้างของศัตรูช่องทางเหล่านี้ยังอำนวยความสะดวกในการซุ่มโจมตีการตอบโต้และการแทรกซึม 4. ระดับอากาศเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการเข้าสู่พื้นที่เมืองทรัพย์สินการบินสามารถใช้สำหรับการแทรกซึมหรือสกัดกองกำลังเสบียงและอุปกรณ์ความเร็วสูงแม้ว่าทรัพย์สินการบินจะไม่ได้รับผลกระทบจากสิ่งกีดขวางบนท้องถนนแต่สิ่งกีดขวางเหล่านี้ได้รับผลกระทบจากเสาไฟป้ายบอกทางสายไฟและสิ่งกีดขวางทางอากาศอื่นๆพวกเขายังเสี่ยงต่อภัยคุกคามจากขีปนาวุธพื้นสู่อากาศอาวุธประจำกายของลูกเรือและการยิงด้วยอาวุธขนาดเล็ก Categories of build-up areas ประเภทของพื้นที่ที่สร้างขึ้นพื้นที่ที่สร้างขึ้นโดยทั่วไปจำแนกเป็นหมู่บ้านประชากร 3,000 หรือน้อยกว่าพื้นที่แถบเขตอุตสาหกรรมที่สร้างขึ้นตามถนนที่เชื่อมต่อระหว่างเขตชุมชนหรือเมืองชุมชนหรือเมืองเล็กๆประชากรมากถึง 100,000 คนและไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเมืองใหญ่เมืองใหญ่ที่มีเขตเมืองเชื่อมโยงกันประชากรเป็นล้านครอบคลุมพื้นที่หลายร้อยตารางกิโลเมตร Characteristic of urbanized areas ลักษณะของพื้นที่เมืองพื้นที่เมืองทั่วไปประกอบด้วยการผสมผสานระหว่างใจกลางเมืองแถบย่านเชิงพาณิชย์รอบนอกใจกลางที่อยู่อาศัยที่แผ่ขยายพื้นที่อุตสาหกรรมรอบนอกและพื้นที่สูงระฟ้ารอบนอกแต่ละภูมิประเทศของเขตเมืองมีลักษณะเฉพาะที่อาจมีน้ำหนักมากในการวางแผนสำหรับปฏิบัติการในพื้นที่สิ่งปลูกสร้างข้อที่ 1 แกนกลางเมืองในเมืองส่วนใหญ่แกนกลางเมืองได้รับการพัฒนาตามยุคปัจจุบันกว่าส่วนรอบนอกของแกนกลางด้วยเหตุนี้ทั้งสองภูมิประเทศจึงมีความแตกต่างกันค่อนข้างมากใจกลางเมืองโดยทั่วไปประกอบด้วยอาคารสูงซึ่งมีความสูงแตกต่างกันไปการวางผังเมืองสมัยใหม่สำหรับพื้นที่ที่สร้างขึ้นช่วยให้มีพื้นที่เปิดโล่งระหว่างอาคารมากกว่าในใจกลางเมืองเก่าหรือรอบนอกแกนกลาง 2. แถบย่านเชิงพาณิชย์ประกอบด้วยร้านรวงที่เรียงรายเป็นแถวและร้านอาหารที่สร้างขึ้นตลอดสองข้างทางของถนนสายหลักผ่านพื้นที่ปลูกสร้างโดยปกติแล้วถนนดังกล่าวจะมีความกว้างตั้งแต่25 เมตรขึ้นไปอาคารในบริเวณรอบนอกมีความสูง 2-3 ชั้นเท่านั้นสูงกว่าบ้านที่อยู่อาศัยตามถนนด้านหลังอาคารประมาณ1 ชั้น 3. รอบนอกของแกนกลางโดยทั่วไปประกอบด้วยถนนกว้าง 12-20 เมตรโดยมีด้านหน้าอาคารก่อด้วยอิฐหรือคอนกรีตต่อเนื่องกันความสูงของอาคารค่อนข้างเท่ากัน2 หรือ 3 ชั้นในเมืองเล็กๆ 5-10 ชั้นขึ้นไปในเมืองใหญ่ 4. ที่อยู่อาศัยกระจายตัวพื้นที่ที่อยู่อาศัยส่วนใหญ่ประกอบด้วยบ้านหรืออพาร์ตเมนต์ที่สูงตั้งแต่ 1-3 ชั้นพื้นที่ส่วนใหญ่ประกอบด้วยที่อยู่อาศัยเดี่ยวซึ่งมักจะจัดในรูปแบบที่ไม่สม่ำเสมอตามถนนโดยมีพื้นที่โล่งขนาดเล็กจำนวนมากระหว่างโครงสร้างข้อที่ 5 เขตอุตสาหกรรมรอบนอกโดยทั่วไปพื้นที่เหล่านี้ประกอบด้วยกลุ่มอาคารอุตสาหกรรมที่มีความสูงตั้งแต่ 1-5 ชั้นอาคารโดยทั่วไปมีขนาดและองค์ประกอบที่แตกต่างกันอย่างมากเพื่อให้ตรงกับความต้องการของธุรกิจเฉพาะที่พวกเขาอาศัยอยู่นิคมอุตสาหกรรมนั้นเป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นภาพได้ดีที่สุดข้อที่ 6 พื้นที่สูงระฟ้าที่อยู่รอบนอกพื้นที่เหล่านี้มีองค์ประกอบที่คล้ายคลึงกันกับพื้นที่ใจกลางเมืองแต่อาจประกอบด้วยกลุ่มอาคารสูงหลายชั้นที่ทันสมัยกว่าในบริเวณรอบนอกของเมืองความสูงและขนาดของอาคารอาจแตกต่างกันอย่างมากโดยทั่วไปแล้วมีพื้นที่เปิดโล่งระหว่างอาคารที่ตั้งอยู่ในพื้นที่สูงระฟ้าที่อยู่ห่างไกลมากกว่าพื้นที่ใจกลางเมือง